สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเลี้ยงตู้ทะเลนะครับสำหรับคนที่คิดว่าแบบว่ามีงบประมาณน้อยๆก็สามารถเลี้ยงกันได้นะครับตู้ของผมเนี่ยมีแค่ปั๊มนะครับตัวนี้ใช้เป็นปั๊มบนแล้วก็ใช้แค่พัดลมแล้วก็ตัวหลอดไฟที่ผมต่อเอาเองนะครับตู้นี้ผมเลี้ยงมา1 ปีแล้วนะครับผม